ฮัลโหลก็วันนี้จะมาทำตอนเนี้ยจะมาทำมาม่าให้โคตินกินเพราะว่านางหิวแล้วนะดูนางก็นั่งเป็นแบบส่วนผสมนะก็จะมีเบคอนนะคะแบบมีไข่นะคะแล้วก็โคตินจะกินมาม่ารสหมูสับฉันจะกินมาม่าต้มยำกุ้งไปทำกัน Can you throw this away for me please 250 Yeah. ก่อนอื่นคือตั้งน้ำก่อนเราจะทำ2 หม้อเลยจ้ะนี่นะคะเราก็ใส่เตรียมไว้นะแบบนี้Is that good? So good. He's good at chopstick, huh?